มาครับพี่น้องครับย่างเสือหอนๆเลยครับพี่น้องเลย ฮ้อนแบบไหนครับเนี่ย หอนมาถึงจะว่านี่เหรอเดือนไง ย่างตากแดด ย่างทางแดดเลยย่างมันหอนครับพี่น้องค่อยคักคนว่า ฮ้อนทั้งเสือทั้งคนตัวนี้ ทั้งเสือทั้งคนเลย โอ้โห โอ้ตัวนี่นะอ นี่แหละน้ำมันหน่อยพุกๆนี่ครับหั่นจิ้มเจียว ไปเมียนวะเดี๋ยวมันย่างมันหอนค่อยคัก เสือสะดุ้งไฟ เตาโจมดูหลายๆอยู่มาเตียงมันละเตาคนเตาหนึ่ง ว่ากอง